เรามักจะได้ยินเรื่องราวของการค้นพบอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปใต้บาดาลและเมื่อถึงวันหนึ่งที่เกิดภาวะน้ำแห้งหรือระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วร่องรอยแห่งอดีตที่ถูกลืมเหล่านั้นก็กลับมาปรากฏสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งคลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องราวของ6ปราสาทโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจอันยิ่งใหญ่แต่กลับถูกพันธนาการไว้ใต้ผืนน้ำมาร่วมดำดิ่งไปไขความลับและย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่สุดท้ายแล้วสายน้ำไม่อาจพรากพวกมันไปจากมนุษย์ได้กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปราสาทฮัสเทคจมอยู่ใต้น้ำตั้งแต่ปี 1974 เมื่อเริ่มกักเก็บน้ำในเขื่อนเคบันและเพิ่งโผล่พ้นน้ำอีกครั้งจากภาวะภัยแล้งรุนแรงที่ทำให้ระดับน้ำลดต่ำที่สุดเป็นประวัติการซึ่งถึงแม้จะจมอยู่นานกว่า 50 ปีโครงสร้างหลักของปราสาทก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนความพิเศษของปราสาทแห่งนี้คือไม่ได้สร้างด้วยการก่ออิฐถือปูนทั่วไปแต่เป็นการแกะสลักเข้าไปในภูเขาหินแข็งริมฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสภายในแบ่งเป็น3ชั้นมีห้องหลายห้องเชื่อมด้วยระเบียงแคบและยาวและแต่ละจุดมีช่องเจาะสำหรับให้แสงและอากาศลอดผ่านได้รวมถึงใช้เป็นจุดเฝ้าระวังศัตรูที่อาจเข้ามาโจมตีปัจจุบันปราสาทอยู่ภายในเขื่อนเคบานและสามารถเข้าถึงได้เฉพาะทางเรือในด้านประวัติศาสตร์นักวิจัยเชื่อว่าผู้ที่เคยใช้งานพื้นที่นี้อาจจะเป็นนักบวชในยุคก่อนคริสตกาลโดยมีจารึกภาษากรีกภายในเป็นหลักฐานสำคัญต่อมาในสมัยจักรวรรดิโรมันตะวันออกพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นด่านหน้าหรือจุดเฝ้าระวังชายแดนจึงเป็นที่พำนักของทหารหรือผู้เฝ้าพรมแดนในพื้นที่ยุทธศาสตร์แห่งนี้ปราสาทแปดเต็กอายุกว่า 2,800 ปีแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในยุคอาณาจักรยูราตูราวศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาลบนเนินเขาหินชันริมฝั่งแม่น้ำมูราดในเขตแปดเต็กจังหวัดทุนเจรีประเทศตุรกีในปี 1974 เมื่อเขื่อนเคบันเริ่มกักเก็บน้ำปราสาทจึงถูกน้ำท่วมกลายเป็นเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบเขื่อนและหายไปจากสายตาชาวบ้านมานานกว่า 50 ปีจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ภัยแล้งรุนแรงทำให้ระดับน้ำในเขื่อนเคบันลดลงอย่างมากเผยให้เห็นประตูล่างและค่ายทหารของปราสาทซึ่งโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 51 ปีนักโบราณคดีและชาวบ้านต่างรีบเดินทางไปชมความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติค่ายคืนให้อีกครั้งปราสาทแปดเต็กมีลักษณะพิเศษด้วยกำแพง2 ชั้นซ้อนกันที่สร้างจากหินตัดและอิฐแดงภายในยังคงเหลือร่องรอยของห้องต่างๆอ่างเก็บน้ำและโครงสร้างที่ถูกบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยออตโตมันปัจจุบันปราสาทตั้งโดดเดี่ยวกลางทะเลสาบและสามารถเข้าถึงได้โดยเรือเฟอร์รี่จากชายฝั่งทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของภูมิภาคนักโบราณคดีเชื่อว่าปราสาทแห่งนี้เคยเป็นป้อมปราการสำคัญในการควบคุมเส้นทางค้าขายและเหมืองแร่โดยเฉพาะทองแดงของอาณาจักรยูราตูต่อมาได้ถูกใช้งานต่อเนื่องโดยหลายอารยธรรมรวมถึงเปอร์เซียกรีกโรมันเซลจุกเติร์กก่อนจะได้รับการบูรณะครั้งสุดท้ายในสมัยออตโตมันปราสาทเทคคาเล่และหมู่บ้านโดยรอบแห่งนี้ได้สูญหายกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นน้ำหลังจากเขื่อนยูซูเฟลีเริ่มกักเก็บน้ำในปี 2022 และเพิ่งกลับมาปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งหลังเจ้าหน้าที่ระบายน้ำออกเพื่อเป็นมาตรการป้องกันระดับน้ำที่ลดลงราว 30 เมตรเผยให้เห็นตัวปราสาทและซากอาคารที่ยังคงมองเห็นโครงสร้างหลักได้ชัดเจนหลังจากจมหายไปใต้อ่างเก็บน้ำของเขื่อนที่สูงที่สุดในตุรกีมานานปราสาทแห่งนี้สร้างอยู่บนชะง่อนหินสูงชันเมื่อระดับน้ำลดไม่เพียงตัวปราสาทเท่านั้นที่โผล่พ้นน้ำแต่ยังรวมถึงบ้านเรือนโรงเรียนและถนนของหมู่บ้านเทคคาเล่ที่เคยถูกน้ำท่วมมิดการปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งสร้างความตื่นเต้นให้ชาวบ้านอดีตผู้อาศัยหลายคนเดินทางกลับมาระลึกความหลังเพราะพวกเขารู้สึกว่าความทรงจำได้จมหายไปพร้อมกับการกักเก็บน้ำในเขื่อน
หลายคนยังคงเสียใจต่อการต้องละทิ้งบ้านเรือนและหมู่บ้านเดิมในด้านประวัติศาสตร์นักวิจัยเชื่อว่าปราสาทแห่งนี้มีความเก่าแก่สร้างขึ้นในศตวรรษที่9ถึง10หรือในยุคของราชวงศ์ปราเชโกนีเพื่อใช้เป็นป้อมปราการต้านการรุกรานจากศัตรูตัวปราสาทตั้งอยู่บนโขดหินสูงชันที่เข้าถึงยากทำหน้าที่ปกป้องทางเข้าด้านเหนือของหมู่บ้านและเคยเป็นที่พักอาศัยของตระกูลขุนนางจอร์เจียในยุคกลางภายในปราสาทมีโบสถ์เล็กๆที่มีจารึกภาษาจอร์เจียโบราณกล่าวถึงผู้สร้างหรือผู้บูรณะโบสถ์ครั้งที่2พร้อมระบุว่าการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เพื่อใช้ในการสวดมนต์ปราสาทเซนต์ไมเคิลต่างจากที่อื่นๆที่สาเหตุการจมเกิดจากเขื่อนและภัยแล้งปราสาทแห่งนี้แม้จะไม่เคยจมน้ำแต่ทางเดินหินแกรนิตจะจมหายและโผล่ขึ้นมาทุกวันตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลงโดยโครงสร้างทางเดินหินเก่าแก่หลายร้อยปีนี้ยังคงอยู่ในสภาพที่ชัดเจนแม้จะเคยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากพายุในปี 2014 ก็ตามปราสาทเซนต์ไมเคิลตั้งอยู่บนยอดเขาของเกาะหินนอกชายฝั่งเมืองชายทะเลเล็กๆทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษโครงสร้างหลักประกอบไปด้วยโบสถ์และอาคารที่พักนักบวชซึ่งเริ่มสร้างในปี 1135 ภายในมีทางเดินที่ใช้เชื่อมต่อไปยังเชิญเทินและจุดยุทธศาสตร์ติดตั้งปืนใหญ่เพื่อป้องกันการรุกรานรวมไปถึงหอคอยโบสถ์ที่เคยใช้ส่งสัญญาณไฟแจ้งเตือนภัยปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นปราสาทที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้าข้ามทางเดินหินช่วงน้ำลดหรือโดยเรือเมื่อระดับน้ำสูงนักวิจัยและนักประวัติศาสตร์ระบุว่าผู้ที่เคยอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้คือคณะนักบุญเบเนดิกต์และนักแสวงบุญที่ศรัทธาในตำนานการปรากฏตัวของอัครเทวทูตไมเคิลมาตั้งแต่ปีค.ศ. 495 ต่อมาพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นป้อมปราการและจุดยุทธศาสตร์ในการสู้รบหลายยุคตั้งแต่ปี 1193 ไปจนถึงสงครามกลางเมืองอังกฤษทำให้กลายเป็นที่พำนักของทหารและผู้คุมพรมแดนชายฝั่งอีกทั้งยังมีตำนานว่าเป็นที่อยู่ของยักษ์คอมมอแรนยักษ์ในนิทานพื้นบ้านของคนท้องถิ่นคอนวอลและเป็นยักษ์ตัวแรกที่ถูกสังหารโดยแจ็คในนิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อีกด้วยแม้ไม่ใช่ป้อมปราการหินแบบยุโรปแต่พระราชวังราชวงศ์จักมาหรือพระราชวังเก่าแห่งเมืองรังกามติริมแม่น้ำกานาฟูลีทางตะวันออกเฉียงใต้ของบังกลาเทศก็มีความยิ่งใหญ่และเป็นศูนย์รวมอำนาจที่สำคัญคฤหาสน์หรูหราแห่งนี้จมแน่นิ่งอยู่ใต้ทะเลสาบกับไตทะเลสาบเทียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศซึ่งเกิดจากการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงปี 1960 ถึง 1962พระราชวังราชวงศ์จักมาจะโผล่ขึ้นมาเป็นครั้งคราวเมื่อระดับน้ำในทะเลสาบลดลงเช่นในปี 1986 หรือ 2006 เนื่องจากภัยแล้งทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางมาดูซากปรักหักพังของกำแพงหลังคาและโครงสร้างหลักในอดีตที่มีความวิจิตรบรรจงตามแบบศิลปะท้องถิ่นสะท้อนถึงอดีตที่เคยรุ่งเรืองแม้ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้จะทรุดโทรมและสามารถเข้าถึงได้โดยทางเรือเท่านั้นผลกระทบจากการสร้างเขื่อนไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้กับสถานที่ที่เคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์จักมาและเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของชาวจักมามาอย่างยาวนานเท่านั้นแต่ยังนำไปสู่เหตุการณ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าโบโรโพรอนหรือการอพยพครั้งใหญ่เนื่องจากเขื่อนทำให้พื้นที่ทำกินและประวัติศาสตร์ของพวกเขาต้องจมอยู่ใต้น้ำชาวบ้านกว่า 100,000 คนต้องอพยพการโผล่พ้นน้ำของวังในแต่ละครั้งจึงเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจถึงอดีตที่สูญหายของชาวจักมาและความผูกพันต่อดินแดนของบรรพบุรุษปราสาทเคมูเนอายุกว่า 3,400 ปีตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไทกริสทางตอนเหนือของประเทศอิรักจมอยู่ใต้น้ำมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 หลังจากการสร้างเขื่อนโมซูลซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของอิรักและเพิ่งโผล่พ้นน้ำอีกครั้งในปี 2022 เนื่องจากภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างมากนักโบราณคดีสามารถเข้าไปขุดค้นฉุกเฉินก่อนที่น้ำจะกลับมาท่วมปกคลุมอีกครั้งแหล่งโบราณคดีนี้ก่อตั้งขึ้นราว 1,800 ปีก่อนคริสตกาลสมัยจักรวรรดิมิถันนีเดิมเป็นจุดค้าขายไม้ซุงที่ล่องมาตามแม่น้ำไทกริสจากป่าเขาทางเหนือและตะวันออกเมืองมีพระราชวังขนาดใหญ่อาคารสาธารณะหลายหลังโกดังเก็บของและกำแพงเมืองที่สร้างจากอิฐโคลนตากแห้งโดยผนังบางส่วนมีความสูงกว่า 6 เมตรและหนาเกือบ 2 เมตรภายในมีการค้นพบร่องรอยของภาพจิตรกรรมฝาผนังในโทนสีแดงและน้ำเงินที่ยังคงความสดใส
นอกจากนี้ยังมีอาคารเก็บของขนาดใหญ่หลายชั้นที่ใช้เก็บสินค้าจำนวนมากจากทั่วภูมิภาครวมถึงย่านอุตสาหกรรมและป้อมปราการพร้อมหอคอยสิ่งที่นักโบราณคดีให้ความสนใจคือการที่ผนังอิฐโครนเหล่านี้ไม่พังทลายลงใต้น้ำเป็นผลมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในช่วง 1,350 ปีก่อนคริสตกาลที่ทำให้ซากปรักหักพังส่วนบนถล่มลงมาปกคลุมและช่วยรักษาส่วนล่างของเมืองเอาไว้นานราว 600 ปีก่อนที่จะถูกน้ำท่วมในยุคปัจจุบันนอกจากนี้การขุดค้นยังพบแผ่นจารึกอักษรลิ่มกว่า 10 แผ่นบรรจุอยู่ในโถเซรามิกซึ่งนักโบราณคดีถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่จารึกดินเหนียวที่ไม่ได้ผ่านการเผานั้นสามารถรอดพ้นจากการจมน้ำมาได้นานหลายสิบปีซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่ให้ข้อมูลโดยตรงเกี่ยวกับการเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิมิทันนีมหาอำนาจระดับภูมิภาคในช่วงยุคสำริดตอนปลายที่ตั้งอยู่บริเวณเมโสโปเตเมียตอนเหนือหรือพื้นที่ประเทศซีเรียและตุรกีในปัจจุบัน